ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะค่ะวันนี้ไรมาติดตามเรื่องเล่าความฝันกับน้าว่านค่ะค่ะน้าว่านนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าปวดเหี่ยวค่ะสิไปเหี่ยวย่ำใดกะมีผู้หญิงห้ามไว้ว่าน้าว่านแม่นครับค่ะ เพิ่นว่าจังไดคือว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเพิ่นว่า โอ้ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าความฝันของน้าว่านเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวไรเฮาก็ไปฟังเอาน้ำกันสวัสดีค่ะน้าว่านสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนว่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องเล่าความฝันกับน้าว่านงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาติดตามเนาะน้าว่านเนาะ แม่นอยู่ ค่ะ ค่ะ แต่ ว่า ว่าเด็กกะขา เด็กก็เข้าว่าสั่นเด็กที่ผ่านเมื่อที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงวิกแล้ว ค่ะ บาวิกหนึงบ่ได้มาเอาเนาะ ค่ะ มาบ่เจอกันบ่เห็นกันเนาะ มาแล้วก็บ่พอ ค่ะบ่พอ จักมาว่านใส่ อืม บ่พอกัน ค่ะ แต่ว่ามางวดนี้เนาะค่ะนว่านเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อืม เพิ่นสิฝันจังไดก็ฟังเอานํกันค่ะจังไดค่ะนว่านฝันจังได คือคนแรกก็ออกไป ออกไปจักออกไปทางานออกจากบ้านหรือจังไรพวกหนึ่งไปกับไปปุ๊บว่าปวดท้องเหี่ยว อืม ก็ไปจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำกับเขาก็ปิดประตู เข้าบ่ได้บ้านนี้ก็รอไปบ้านนี้ลงไปพุ่นลงไปกลางเดินนะกลางเดินคนก็หลาย คนหลาย เออ คนหลายแต่ว่า ผู้ชายแน่ผู้หญิงแน่อยู่ ค่ะ นั่น ร่วมกัน เออบ้านนี้ก็ มีผู้ชายตั้งหลายคนนะเพื่อก็ไป เพื่อก็ไปยืนเหี่ยวอยู่ข้างป่านะ ผู้ชายนั่นบ่ เออ ผู้ชาย อ๋อ อันนี้ก็มีคนที่รู้จักก็สอนนะ ค่ะ เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นใส่สิ้นสีส้มๆจากนั้นมันก็จือบ่ค่ะจือได้แต่สีส้มนะ ค่ะ เพิ่นนั่งว่าเพิ่นว่าอหย่างล่ะเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดหรือจังไดบ่ฮู้น่ะ เพิ่นห้องมาใส่ เพิ่นห้องมาใส่แต่ว่าเพิ่นห้องมาใส่จักห้องใส่ไผหรอกก็ผมก็ได้ยินอยู่ อืม อันนี้ผมก็จะไปเหี่ยวบ้านนี้เหี่ยวก็บ่ออก ยืนเหี่ยวจากนั้นก็บ่ออก ยืนเหี่ยวเดินไปก็ไปเห็นประสอนน่ะเป็นนั่งอยู่หั่นนี่พวกก็โค้งไปแต่คนอื่นเขาก็เหี่ยวอยู่ยืนอยู่เหี่ยวผมก็กลับมาอีก กลับมาหมองเก่าที่ว่าไอ้เห็นนี่คนที่ว่าอยู่โรงงานขนมปังนะ ค่ะ เพิ่นก็ดึงประตูปิดห้องน้ำหรือปิดยังบ่ฮู้น่ะเห็นเพิ่นดึงประตูปิด บ่ให้นว่านเข้าไปบ่ จักอันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นอันนี้ผมเห็นมันปิด แต่ว่าจักเพิ่นจะให้บ่ให้เข้าหรือจังไดก็บ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้นะ เห็นแล้วบ้านยังไปเพิ่นปิดไว้เลย เพิ่นปิดประตูปึ๊บวันนี้ผมก็โค้งกลับมาวันนี้ผมกลับมาก็ไปเห็นไอ้ศาลพระภูมิเจ้าที่อ่ะอยู่ข้างโพ้นปลวก ค่ะ เป็นนี่ศาลใหม่นะเนี่ยอยู่ศาลใหม่ผมก็ไปผมก็ไม่ได้สนใจหรอกศาลสองหลังนะ อืม ค่ะ ไปเดินไป บ้านนี้มา อันนี้ก็มามาหอดมองเก่าน่ะ แต่อันนี้ก็นอนคูเมื่อบ้านนี้ หูเมื่อ ครับ แล้วก็ครอบโกมันห้อง ค่ะ มันห้องที่มันห้องอยู่สองคืนมันบ่ ค่ะ คืนแรกมันให้เก่ามาเมื่อคืนนี่ให้8 โอ้เพิ่นห้องบ่ เพิ่นห้องประมาณตี 2 ตี 3นะ ให้เก่ากับให้แปด มันเพิ่นห้อง2 คืนนะแต่เพิ่นไม่ได้ห้องพร่ำเพรื่อดิทีแรกเพิ่นห้อง10เทื่อ 10เทื่อ มาอีก2-3 มื้อมาห้องอีก9กับโกอยู่บ้านเนาะ เออ บ้าน มาอีก2-3 มื้ออันนี้8 เครื่อง อ๋อ8 แปด 8 เครื่อง เครื่องนี่ เออ สิหมายถึงว่าค่อยๆบ่ มันห้องขาดไปเลยนะ อื เอา มอืมค่อยๆ ขาดไปเลยบ้านนี้ผมก็จะนอนตีอยู่อีหยังนอ ค่ะนี่ วะ แปดเครื่องนี่เพิ่นสิหยุดไว้บ่ นั่นล่ะ อืม คือจังว่าออก ก็บอกพูดแล้ว ประมาณนั้นเนาะ เพิ่นว่า เอาข้างล่างสิ แม่น ค่อย แต่ว่าอันนี้ผมก็ตีว่า ไอ้นักก็จะเป็นอี98 ๆ98อืม นั่นน่ะ98เพราะว่าไอ้ทีแรกมันห้อง อันนี้ผมว่าจะใส่
908มันบ่ล่ะ ค่ะ เพราะว่าจะไอ้ครึ่งใส่ครึ่งจะเป็นศูนย์หรือจะอะไรอันนี้ผมก็บ่ฮู้นะ ค่ะ วันนี้ เอาเก่ายังก็ 98 เก่าแปด เออ ที่ตุ๊กแกห้องเนาะ ก็อันนี้หูเมื่อยนะ หูเมื่อยแล้ว ค่ะ ครับ ตัวนี้เป็นหูเมื่อย น แล้ อน วน อนฟังคราวหนึงมันก็ห้องบัด ค่ะ ค่ะ เป็นเก่าแปดตุ๊กแกห้องเนาะ อืม ค่ะ เป็นเก่าแปดบ้านนี้ เอาหยังใจจังเป็นศูนย์เอาเสียงว่าออกหรือบ่ค่อยๆหรือบ่ว่าแปดครึ่งหรือบ่ ก็เขาจะเป็นจังซั่นบ่หรือจังได เก่าแปดเอายังมาใส่เป็น3ตัว เอา98เอา0ใส่ก็ได้ เอา0ใส่ เอา เนาะ ลองเอา0ใส่มั้ง ค่ะ เพื่อมันจะ 980เนาะ ค่ะ ถ้าให้หน้าบ้านนี่ตีจากฝันหน้าบ้านตีจากฝันหน้าบ้านฝันมันยังบ่ออก เพราะว่าเห็นสารมันอยู่สองหลังเนาะ ค่ะ มันจะเอาเป็นอหย่างเนาะสี่ คิดว่ามันสิเกี่ยวกับหน้าบ้านเองเลยหน้าบ้าน อหย่างไอ คือตาบนคนอีสานคิดว่ามันสิเกี่ยวกับหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านเป็นเงาใส่กับบ่ออก มันเหี่ยว เพราะ ซ้าย ว่า กับออก หมู่เงาออกเบิดได้ แม่น เพื่อนดูทั้งไรเขาก็เงาออกเบิดหน้าบ้านไปใส่แม้จะไปขอของ เอา น้ำเขาก็อัดประตูลัดนะ เอาสิเราเอา52ใส่ไป2ตัวเอาเพราะว่าบ้านฝันให้ประสอนเนาะ ค่ะ ก็เลยเอาบ้านเลขที่ขึ้น บ้าน ใส่ นี้ เบิ่ง ก็ไปขอผู้หญิงเพิ่นก็ห่างว่าปลาสองนี่ เอ เนาะ แม่น เพิ่นว่ายา เออ ต้นไม้หรือว่ายาหน้าบ้านนี่ก็จะตื่นแนวหน้าบ้านเนาะบ่ได้เหี่ยวแท้ มีคนนั่นบ่ ไปคน ค่ะ แต่ว่าฝันนี่ล่ะฝันให้ประสอนน่ะก็ลองเบิ่งว่าเผื่อมันจะมาไว้จ้ะ ค่ะ แต่ผมว่าก็บ่ฮู้คือกันนะ ตีสอนนี่เป็นสองสิบ่ อ่า ตีส ก็ อง ว่าเอาบ้านเลขที่เพิ่นกันนะเนาะ เอาบ้านเลขที่บ่ค่ะ บ้านเลขที่เป็น52นะ โอ้บ้านเลขที่เพิ่น52เนาะ ฝันเห็นเพิ่น ค่ะ ว่าตะกี้กำลังฝันเห็นเพิ่นอยู่ก็ยังว่าออกอยู่ 52 ค่ะ เคยฝันเห็นแล้วออกแม่นบ่ แม่น เห็นเพิ่นออกบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ ตะกี้ก็ว่าฝันเห็นเบิ่งบ้านเลขที่ก็ยังว่าออกอยู่ ค่ะสำคัญเนาะ แม่น ฝันเห็นผู้ใดบ้านเลขที่ผู้นั้นออก ค่ะ ค่ะ อายุในบ้านนี่ก็อยากกันไปอยู่นอกในบ้านเนาะเพราะว่า อายุเท่าไหร่คะ ไปเหี่ยวใส่ก็บ่ออก 60นั่นแหล้ว บ่ได้ 60 เหี่ยว ทวนบ่ค่ะ เออ 60ค่ะอายุในบ้าน60ค่ะ ไปเหี่ยวใส่ก็บ่ออกนอกในบ้าน เอา เนาะ ไอ้08นั่นเป็นพศไปแล้วนั่นมัน 08ไกลเพิ่นหมุนเราเนาะ 980เนาะ ตัดหมุนเอาอยู่ในนี้เรื่องราวความฝันของในบ้านมีหยังเพิ่มเติมบ่ในบ้าน ไม่แค่นี้แหละครับ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนว ขอบ ทาง คุณ วามฝัน ค่ะค่ะคลิปนี้มาสรุปตัวเลขของนาว่านเนาะค่ะค่ะนาว่านนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าคันฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ย่ามใดเด็กเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็หัวเมื่อเพิ่นก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกห้องค่ะ ตุ๊กแกห้องครั้งแรกก็ได้9เทื่อครั้งที่2ได้8กับเครื่องหนึงเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาเลขเข้า980ค่ะตุ๊กแกห้องค่ะ52นี่ก็เป็นบ้านเด็กที่ของผู้หญิงที่ฝันเห็นเนาะค่ะ อายุของนาว่านนี่ก็60 ปีค่ะวันที่16 ตุลาคม พศ 2568 ให้ท่านผู้ชมมาพิเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคมันนำๆด้วยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของนาว่านเนาะค่ะค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะถ้าถ่ายยังบ่ท่านกดติดตามเจค่ำขอฝากช่องเจค่ำ3ตัวเต็งนำในเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใดเจค่ำ3ตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจค่ำ3ตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ่อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ